วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูง่ายๆเลยนะคะมาฝากกันนั่นก็คือลูกชิ้นหมูน้ำพริกเผาคีโตค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่นมอัลมอนด์ลงไปนะคะเราจะปรุงรสกันก่อนเลยนะคะสำหรับน้ำพริกเผานะคะซึ่งอันนี้นะคะเป็นน้ำพริกเผาคีโตนะคะเราจะใส่นมอัลมอนด์ลงไปนะคะซอสหอยนางรมลงไปค่ะซีอิ๊วขาวค่ะหลังจากนั้นเราคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะโอ้ตายโอ้งเหรอเคยโทรหากูแล้วอะมันร้อนปุ๊บเราใส่กระเทียมสับเลยนะคะเจียวพอหอมค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆและเร็วได้นะคะเจียวพอเหลืองปุ๊บนะคะเราก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะหมูที่เราทำเองให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะใส่นะคะตรงนี้นะคะทั้งหมดค่ะผัดขอเข้ากันนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะใส่ใบยี่หร่าในขั้นตอนสุดท้ายค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะเลยค่ะนี้เราใส่ใบยี่หร่าลงไปนะคะผัดพอใบยี่หร่าสลดนะคะแล้วก็จะไปจัดจานกันนะคะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับนะคะเมนูง่ายๆนั่นก็คือผัดลูกชิ้นหมูพริกเผาคีโตค่ะแบบง่ายๆกันเลยนะคะเผ็ดร้อนกันไปเลยนะคะซึ่งวิธีทำลูกชิ้นหมูคีโตนะคะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะก็ลองไปทำกันดูค่ะเป็นเมนูง่ายและรวดเร็วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะผู้บอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ